นี่มันไม่ใช่กีตาร์เฟนเดอร์ธรรมดามันคือกีตาร์ที่ทำจากคออีริกคราฟตันแล้วก็บอดี้จากเอริกจอห์นสันนะครับซึ่งคุณต้องใช้ความพยายามมากกว่าจะได้พาร์ทแต่ละชิ้นมาเพราะว่ามันต้องเป็นจังหวะที่ดีด้วยมันไม่ใช่ว่าเราจะไปเดินชี้เลือกเหมือนแถวรัชดาไม่ได้นะครับมันเป็นกีตาร์ที่ดีแต่ว่าปลายเสียงมันหายตอนลูกค้าเอาไปแก้เสียงจี่นะครับพอผมแกะออกมาผมก็รู้เลยว่าทำไมปลายแหลมมันหายไปใครที่ใช้ฟอยล์ลดเสียงจี่เนี่ยคุณจะต้องระวังนะครับว่าการที่ฟอยล์มันถูกพับไปพับนานเนี่ยมันกลายเป็นคาปาซิเตอร์ย่อมๆเลยนะครับถึงผมจะไม่ใช่วิศวกรแต่ผมก็ซ่อมกีตาร์มาเยอะพอตัวนะครับที่จะรู้ว่าอะไรเป็นอะไรเบื้องต้นเนี่ยผมก็ได้ใส่แผ่นชิลแล้วก็เดินวงจรใหม่นะครับซึ่ง Fender ช่วงปี 5060 เนี่ยเมื่อก่อนเขาจะใส่แผ่นชิลมาด้วยนะครับแล้วก็เปลี่ยนสายไฟทั้งหมดเป็นสายไฟวินเทจนะครับมันก็จะออกมาสวยงามแบบนี้หลังจากนั้นเนี่ยผมก็ประกอบกับโดยใช้สายเดิมนะครับเพื่อวัด before after